ขบวนพิเศษโดยสารช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ974ครับนครราชสีมาปลายทางกรุงเทพอภิวัตรนะครับสปรินเตอร์ทำขบวนมานะครับ